ขั้นตอนวิธีการปั๊มดาวเก็บน้ำยานะครับเพื่อถอดตัวแอร์ลงไปถอดล้างนะครับอันนี้คือเราจะถอดทั้งหมดนะครับคีน100%เลยนี่จะเป็นช่างกำลังจะปั๊มดาวส่วนตรงนี้ช่างก็กำลังจะทำการขึ้นตรงนี้ครับถอดรางแล้วก็จะทำการขันไฟออกนะครับเพื่อถอดคอยเย็นนะครับอันนี้กำลังเป็นขั้นตอนการกำลังถอดคอยร้อนคอยเย็นออกนะครับนี่เราปั๊มน้ำยาปั๊มดาวเรียบร้อยตอนนี้ขันแฟเรียบร้อยนะครับกำลังจะปลดคอยเย็น